ที่โดมเทศบาลตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนายปริญญาเขมชิตนายอำเภอวิเศษชัยชาญเป็นประธานเปิดงานรณรงค์ฉีดวัคซีนให้สุนัขและแมวเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่ติดมากับสัตว์เลี้ยงแล้วไปกัดคนจนทำให้เสียชีวิตนั้นทำให้ทุกภาคส่วนต่างระดมช่วยกันกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าโดยการป้องกันออกฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและแมวในพื้นที่แม้ว่าจังหวัดอ่างทองจะยังมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าก็ตามซึ่งวันนี้ทางเทศบาลตำบลม่วงเตี้ยพร้อมด้วยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองอาสาสมัครปศุสัตว์ได้ออกฉีดวัคซีนให้แก่สุนัขและแมวใน12หมู่บ้านของตำบลม่วงเตี้ยจำนวน 2,500 ตัวโดยกระจายการเข้าฉีดวัคซีนตามหมู่บ้านต่างๆที่มีสุนัขและแมวจนครบด้านนายสุชาตินิ่มกุลนายกเทศมนตรีตำบลม่วงเตี้ยกล่าวว่าปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าเป็นปัญหาระดับชาติตอนนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยประสบกับปัญหาที่สุนัขและแมวมีเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าและไปกัดคนจนเสียชีวิตนั้นเพื่อเป็นการป้องกันทางเทศบาลร่วมกับอำเภอวิเศษชัยชาญและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองออกฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและแมวในพื้นที่สุรชัยผลจันทร์รายงาน